ดีค่ะเพื่อนๆมาเก็บพริกกันค่ะวันนี้พริกหลังบ้านนะคะที่ปลูกเอาไว้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆมาตะลุยเก็บกันเป็นพริกแบบว่าดกมากพริกเครือนะคะเพื่อนๆสีเขียวๆอยู่นะคะแต่มันดกมากเราต้องเก็บแล้วล่ะค่ะไม่งั้นโดนฝนเดี๋ยวเน่าค่ะเพื่อนๆมาเก็บพริกกันพริกอันนี้ก็ปลูกนะคะหลังบ้านที่หลังบ้านค่ะเพื่อนๆตอนนี้ออกลูกนะคะดกมากไม่ดกธรรมดากันมันดกแล้วดกอีกเพราะว่าเด็ดไปหลายรอบแล้วค่ะเพื่อนๆกินตลอดเลยค่ะสังเกตว่าต้นเขาจะเริ่มแก่แล้วนะคะเพื่อนๆสังเกตแต่ก่อนนี้ยังเป็นสาวๆยังเขียวอยู่แต่ตอนนี้นะคะใบเขาก็เริ่มแก่เริ่มเหลืองแล้วค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะพริกดกมากดกทุกต้นแล้วก็เก็บทานเรื่อยๆค่ะทุกครั้งเวลาดามาเก็บแล้วก็จะเก็บเป็นกระปุกนะคะแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ใช้ทำกับข้าวได้นานเลยค่ะเพื่อนๆพริกอันนี้สังเกตว่าเขาจะเป็นสีขาวๆเนาะนี่เขาก็แก่แล้วนะคะแก่อีกทีก็เป็นส้มๆแดงๆไปเลยค่ะแต่ตอนนี้น่าจะมันเยอะเกินไปแล้วก็เด็ดไปเลยค่ะอันนี้ปลูกแบบบ้านๆนะคะอยู่หลังบ้านก็ให้ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่นะคะแล้วก็มีฉีดฮอร์โมนบ้างนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะพอดีตอนนี้หน้าฝนก็ตกพอฝนตกนะคะเพื่อนๆมันก็จะช้ำเนี่ยค่ะมันจะเริ่มช้ำๆเน่าๆอย่างนี้เราก็ต้องเก็บไปเลยค่ะมันแก่แล้วล่ะเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้สักพักมันก็จะเป็นส้มเป็นส้มเป็นแดงของมันเองค่ะแต่ถ้าเอาทิ้งไว้อย่างนี้ไม่เก็บนะคะรับรองค่ะทั้งลาทั้งเน่าเลยค่ะเก็บไปเลยมันจกสักขนาดนี้โอ้โหเก็บไปค่ะทำอ่อมก็ได้ตำส้มตำทำอะไรโอ้สารพัดโนพริกนี่มันใช้ดีอยู่แล้วเนาะใช้ได้ใช้ดีใช้เก่งใช้ดีจริงๆเผ็ดแซ่บคนอีสานนี่กินพริกเป็นขนมหวานเลยค่ะขาดพริกไม่ได้เลยเพราะว่าต้องนะคะมีแจ่วมีส้มตำกินอาหารแต่ละมื้อถ้าไม่มีพริกก็มันขาดรสชาติค่ะเพื่อนๆนี่ปลูกหลังบ้านดกมากเลยนะคะปลูกไปหลายต้นพอมันร่วงเม็ดมันก็โรยโรยโปรยไปแล้วเราก็เอามาปลูกให้เป็นแถวเป็นแนวดูค่ะเพื่อนๆมันดกมากดกสะอ่อนเจ้าของปลูกอีกอย่างคืองามแท้นี่สะอ่อนอีหลีเด้อพี่น้องงามเด้อใครอยากปลูกก็ไปปลูกเด้อพี่น้องไม่สงวนลิขสิทธิ์พริกอะไรซื้อมาจากตลาดมีไม่แห้งๆเนี่ยปลูกเลยฝนมาอย่างนี้ปลูกอะไรก็งามค่ะงามปลูกไปเลยติดนะคะเพื่อนๆเราปลูกเราก็มีกินอยากเด็ดเมื่อไหร่เราก็มาเด็ดอย่างนี้แหละเพื่อนๆถ้าจะกินทำกับข้าวเนาะนี่มันดีอย่างนี้นี่เองมีปลูกไว้ในบ้านปลูกไม่พอเนาะพริกไม่พอเราก็เอาหอมกระเทียมมาเลยมาปลูกค่ะต้นหงต้นหอมอยากกินเมื่อไหร่ก็เด็ดค่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะไปตำส้มตำกันนะเนี่ยนุ่นโอ้โหงามคักมันแก่แล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าสีมันก็เขียวๆจะขึ้นกระบุงแล้วค่ะเยอะมากเด็ดไปเลยถ้าไม่เด็ดมันก็จะเน่าเพราะว่าฝนช่วงนี้ตกทุกวันค่ะหนักๆทุกวันเลยมันก็จะเน่านะคะเพื่อนๆเก็บค่ะเวลามันมีลูกต้องเก็บนะคะไม่เก็บมันก็จะเปื่อยจะเน่าเก็บแล้วให้มันออกดอกใหม่นี่ค่ะได้เยอะแล้วค่ะแต่เป็นพริกเขียวๆนะคะสีไม่แดงก็อร่อยเหมือนเดิมกินพริกเป็นว่าเล่นเนี่ยวันใดขาดพริกแล้วเธอจะรู้สึกเพราะมันไม่แซ่บค่ะชีวิตต้องแซ่บค่ะชีวิตต้องแซ่บค่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะไปลองปลูกพริกกันค่ะพริกอะไรก็ได้นะคะใช้ได้ใช้ดีค่ะพริกที่เราซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะลูกไหนที่มันเน่าที่มันแดงที่มันสุกมากๆแล้วก็นำเมล็ดไปแกะนะคะแล้วก็เอาเมล็ดของมันนะคะไปเพาะในกระถาง
หรือในกระบะอะไรก็ได้ค่ะพอเกิดเป็นต้นแล้วเราก็สามารถได้ไปปลูกนะคะได้หลายต้นแบบนี้เลยค่ะวันนี้ดิสิคาดาวเก็บได้เป็นถาดเบิ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆกินเหลือเฟือเลยค่ะแล้วแถมยังได้แจกเพื่อนบ้านอีกด้วยนะคะนี่เลยค่ะชวนเพื่อนๆมาปลูกกันนะคะง่ายๆค่ะ